หนึ่งฝากเงินมาช่วยค่าอาหารในการต่อสู้ครั้งนี้และพลตำรวจหนุ่มที่น่ารักคนนั้นได้กล่าวฝากมาว่าตอนนี้ผมทำตามคำสั่งเขาเมื่อถึงเวลาผมจะทำหน้าที่ของประชาชนตำรวจสันติบาลที่น่ารักทุกท่านขณะนี้เพื่อนพ้องของท่านได้เห็นแล้วว่าประชาชนหรือรัฐบาลกันหน้าที่เขาควรจะอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนักเรียนอาชีวศึกษาได้เข้ามาร่วมการประท้วงเป็นวันมหาวิทยาโยคที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดระยะเวลา7 วันที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องการเจรจากันจนกระทั่งนักศึกษาและรัฐบาลทำข้อตกลงกันได้แต่แล้วการสร้างระเบิดขวดและยิงแก๊สน้ำตามีขึ้นทำให้เกิดการปะทะกันและมีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนความรุนแรงได้ทวีขึ้นทั่วพระนครถึงขั้นจลาจลและยังไม่สิ้นสุดมีคนไทยด้วยกันต้องเสียชีวิตนับร้อยเพื่อให้ชาติบ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติเร็วที่สุดอันหนึ่งเพื่อกำจัดเหตุร้ายนั้นจอมพลถนอมกิติกจรได้ขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้เปิดให้ดูตัวยาดูลูกเก่งทั้งคู่ก็ถูกติดก็เกิดต่อไม่ได้แต่ติดอะไรมันขาดมาเป็นสองนี่เป็นด้านนอกของเราไปแล้วก็นี่ก็แล้วก็เข้ามาไหนก็ได้แต่เปิดให้การหรือสั่งใช้นึกไม่ออกว่าผมได้ดูครั้งแรกตอนไหนนะแต่หลังจากได้ดูเนี่ยเราก็ประทับใจตอนนั้นเราก็ทำหอภาพยนตร์แล้วนะปี30ก็15 ปีก็รู้สึกว่าหนังเนี้ยน่าจะต้องเก็บในหอภาพยนตร์นะก็ไปเชิญอาจารย์ชินมาฉายหนังที่หอภาพยนตร์ที่ถนนเจ้าฟ้าคุยกันนะครับเวลานั้นก็ยังหวั่นว่าทางราชการเขาจะไม่ค่อยชอบนะครับผมก็ต้องปลอมตัวเป็นคนดูเขียนบทความไปลงหนังสือพิมพ์ชื่นชมกรมศิลปากรว่าใจกว้างยอมไม่ฉายหนังเรื่องนี้ซึ่งมีคุณค่าเป็นพงศาวดารประชาชนอย่างเงี้ยตอนนั้นอาจารย์ชินท่านยังไม่มอบฟิล์มให้นะหลังจากนั้นอีกปี2 ปีอาจารย์ชินก็มอบฟิล์มให้วันอังคารที่ 9 ตุลาคม 2516 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในตอนเช้าของวันอังคารที่ 9 ตุลาคมนักศึกษาธรรมศาสตร์เข้าห้องสอบไม่ได้มาชุมนุมที่ลานโพหน้าตึกศิลปากรและขอร้องให้ทางมหาวิทยาลัยงดสอบมหาวิทยาลัยได้ออกคำสั่งเลื่อนการสอบออกไปนักศึกษาที่มาชุมนุมต่างโจมตีรัฐบาลอย่างรุนแรงและขอให้ปล่อยผู้ต้องหากลุ่มที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญทั้งหมดช่วยกันบำรุงความรุ่งเรืองให้ยืนให้ขาดทั่วโลกา
อาจารย์ชีเป็นช่างภาพหรือว่าถ่ายภาพเล็กๆเก่งได้ดีคนหนึ่งนะเดี๋ยวว่าภาพนิ่งขาวดำนี่ท่านเป็นมือหนึ่งเลยในช่วงเวลานั้น แล้วก็ผมมองว่าท่านเข้าใจมุมภาพเพราะในบริเวณแถวๆนี้ท่านคงเข้าใจมุมแบบว่าคุณจะถ่ายมุมไหนถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างในมหาลัยเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูภาพในข้างในเนี่ยท่านจะมาจากมุมสูงเยอะเลยขณะที่คนอื่นแทบจะไม่ได้ขึ้นตึกใช่ไหมใช่ของเรามีขึ้นหลังตึกวารสารท่านก็ขึ้นไปขึ้นจากศิลปศาสตร์ท่านมองลงมาหลายจุดขึ้นลงอ่ะคือขยันที่จะเปลี่ยนมุมขยับตลอดเวลาคืออันนี้มันคงเป็นเรื่องเป็นความชำนาญพิเศษแต่ว่าตัวและอย่างท่านอยู่ในตรงนี้แล้วผมคิดว่าอย่างถนนราชดำเนินต่างๆเนี่ยท่านเข้าใจมุมหมดแล้วท่านมองมุมเดียวมองมุมได้เร็วมากมองจากคนเคยถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมว่าท่านคงเลยรู้ว่ามุมไหนจะสวยซึ่งตรงนี้ตอนที่เรียนก็ได้จากอาจารย์เยอะเวลามองมุมนั้นมุมนี้ท่านจะบอกให้เราประสบการณ์ต่างๆผมเห็นเรคคอร์ดท่านเป็นช่างภาพขาวดำมือระดับต้นๆในยุคนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนมืออาชีพจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้คำว่า journalist เนี่ยท่านเป็นอาจจะผสมเพื่อเป็นอาจารย์สอนที่คณะเราที่วารสารศาสตร์ในช่วงนั้นก็มันเน้นแบบพวกภาพข่าวแล้วผมจำได้ว่าอย่างว่างๆเราก็นั่งคุยกันบนนี้พอมีเรื่องมีอะไรได้เวลาท่านก็คว้ากล้องไปถ่ายเมื่อทำงานตามราชการเนี้ยไปเองเลยไม่ต้องมีใครมาบอกไปเองแล้วก็ไปถ่ายไปเดินที่ไปเจอท่านธรรมจันทร์ท่านก็สวมหมวกใบนึงหิ้วกระเป๋าท่านเองวางแล้วก็แก้ไปแล้วก็เดินแล้วเย็นก็มานั่งคุยกันเอาฟิล์มเป็นกล่องเอาไปส่งไปล้างที่อริยภาพตรงสีกั๊บเนี่ยนะไปล้างไปอะไรจนทั้งท่านตัดต่อเป็นม้วนยาวเป็นอะไรเนี่ยทำอย่างรวดเร็วมากเลยมันม้วนยาวก็เขียนบทให้ผมแค่บอกว่านี้วันที่เท่าไหร่นักศึกษาอยู่ขนาดไหนให้ข้อมูลเล็กน้อยแล้วปล่อยให้ภาพมันเล่าเรื่องเองผมก็บอกว่าอาจารย์รูปมันซ้ำๆหรอกมันไม่ซ้ำหรอกเนี่ยมันเป็นการบันทึกส่วนผู้ที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวรัฐบาลควรจะปล่อยตัวให้ไปโดยเร็วที่สุดที่การกล่าวอ้างว่านักศึกษาตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองโดยไม่ได้ระบุหลักฐานและตัวบุคคลให้เป็นที่แน่ชัดนั้นจะมีผลเป็นการทำลายเจตนาอันบริสุทธิ์ของนักศึกษาทั่วไปที่หวังดีต่อบ้านเมืองและเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความรับผิดชอบและคุณลักษณะอันสำคัญอื่นๆของนักศึกษาซึ่งทั้งรัฐบาลและประชาชนโดยทั่วไปย่อมหวังที่จะให้เกิดขึ้นพวกเราบรรดาอาจารย์ที่สอนนักศึกษามาโดยตรงรู้สึกประทับใจในความเป็นตัวของตัวเองในหมู่นักศึกษาภูมิใจในการกล้าแสดงความคิดเห็นและการกระทำในสิ่งที่ตนเห็นชอบและควรและรู้สึกภูมิใจในการแสดงออกของนักศึกษาในเรื่องที่มีความสำคัญคุณตุลศักดิ์นี่ท่านมาหาเราเองที่หอภาพยนตร์นะแล้วก็เอาหนังมามอบให้ต่างๆมาอยู่หลายครั้งนะก็กลายเป็นบอกเป็นเพื่อนก็ได้จริงท่านอายุ90แล้วนะตอนที่มาพบกันท่านเป็นนักถ่ายหนังข่าวเป็นอาชีพส่งให้ต่างประเทศนะแต่ด้วยความที่ท่านชอบถ่ายหนังเล่นเองหนังบ้านเนี่ยนั้นท่านยังมีกล้องสำหรับอาชีพ16มิลตัวหนึ่งแล้วก็กล้อง8มิลแล้วกล้องภาพนิ่งเวลาไปถ่ายก็ถ่าย2กล้องบางทีอยู่บนแกนเดียวกันเนี่ยมีเป็น3ขาหรือขาเดียวปะแล้วถ่ายกดถ่ายพร้อมกันที่เป็นข่าวท่านก็ส่งต่างประเทศส่วนหนังบ้านท่านก็มาเรียบเรียงไว้ท่านถ่ายหมดอ่ะนะทั้งการเมืองทั้งสังคมประกวดนางงามนะกีฬานะหรือไปเที่ยวไปอะไรต่างๆท่านก็ถ่ายเฉพาะ14ตุลานี้ท่านก็ทำในชื่อว่าวันมหาวิปโยค
และบรรยายด้วยเสียงท่านเองนะหลังจากถ่ายเป็น8 มิลนะตัดต่อเสร็จแล้วบันทึกเสียงในภายหลังบรรยายเหตุการณ์นักศึกษาได้เป่าประกาศชักชวนนักศึกษานักเรียนและประชาชนเข้าไปร่วมชุมนุมกันในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหตุการณ์อันนี้เป็นวันที่13ตอนเช้ามีเสียงเรียกร้องขอให้รัฐบาลปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญทั้ง13 คนที่ถูกจับเอาตัวไปโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นและให้เวลารัฐบาลเพียงเวลา 12 นาฬิกาในวันที่13คือวันนี้หลังจากนั้นนักศึกษาจะได้ออกเดินขบวนเพื่อประท้วงต่อไปวันที่จะเข้าไปร่วมเนี่ยก็กลับจากกรมแหละแล้วก็เข้ามาเรียนตามปกติแต่งชุดทหารมาเข้าไปก็ไปถึงยังไม่ทันที่จะเข้าไปห้องเรียนเลยพอเดินไปก็ไปเจอเพื่อนเป็นทหารบก10 เอกเฮ้ยดีครับว่าเมื่อไอ้ธรรมศาสตร์เขามีชุมนุมไปไหมแล้วก็บอกงั้นรอก่อนเดี๋ยวขับกลับบ้านก่อนไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดไปเวทแล้วก็ว่างั้นเพราะตอนนั้นแต่งชุดทหารเป็นทหารอากาศอยู่ดอนเมืองก็กลับบ้านก็ไปรวมตัวกับพวกนักศึกษาที่จังเกษมมาตอนนั้นเป็นวค.วิทยาลัยครูอยู่ก็ไปกันเลยไปก็ไปอยู่ด้านหน้าเพราะว่าข้างในมันเต็มอะธรรมศาสตร์มันเข้าไม่ได้แล้วไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรด้วยก็ไปก็อยู่นั่นแหละตั้งแต่เย็นนั้นยังก็คืนไปเรื่อยอยู่จนช่วงนั้นเป็นช่วงเดินบวชพอดีไงจำได้แม่นเพราะเราบวชจำได้แม่นเลยก็เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเรามีพลังนะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแล้วก็คนที่มาเนี่ยในนั้นเป็นนักเรียนนักศึกษาเต็มไปหมดเลยมาจากหลากหลายมากมาทั้งอาชีวะที่เขาเคยตีกันอะไรเนี่ยก็ต่างคนเข้ามานะแล้วก็ทุกคนก็มีกิจกรรมเพราะว่ามันใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้มีเครื่องเสียงอะไรที่มันครอบคลุมทั้งหมดแต่ละคนก็จัดเหมือนกับเวทีเล็กๆขึ้นมานะผมอยู่ในกลุ่มพวกนักเรียนอาชีวะอะไรเนี่ยเขาก็จะมีพวกหัวโจกที่เขาพวกชอบร้องเพลงอะไรเนี่ยเขาก็เอาเพลงอะไรมาร้องกันเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศการมีส่วนร่วมกันที่ไม่เหงาบางทีก็มีเล่นตลกมันทำให้รู้สึกว่ามีพลังให้มันมีความหวังคือคนมาร่วมเนี่ยมันเริ่มขึ้นถึงเราจะไปดูเริ่มแรกๆที่ลานโพหลังวันที่9เนี่ยมันค่อยขยับขึ้นนะคนนะมันค่อยขยับขึ้นเรื่อยๆนะคนก็จะร่วมมาเรื่อยๆก็คนมีความรู้สึกร่วมไอ้ปัจจุบันเนี่ยที่เดินกันแน่นราชดำเนินในปัจจุบันมันเคยมีไหมแต่เต็มราชดำเนินตลอดมันไม่มีหรอกไม่เหมือนสมัยนั้นหรอกสมัยนั้นมันเต็มจริงๆนะครับในช่วงวันที่13เนี่ยประชาชนพอใจนะครับนนบุรีต่อต้านตั้งคนการแจ้งรวมกันเพื่อเราจะไม่มีการตีจะไม่มีการสู้ไม่มีการลบติดต่อไปตีกันหรือสาดน้ำใส่กันเพื่อเราแล้วก็รู้เราแล้วนี่ของเราซึ่งนั่นหมายว่าคุณโดมก็อยู่ตรงจุดนี้ทั้งคืนไม่ได้ก็ท่านนั่งงีบอยู่เนี่ยแหละในตรงลานโพตรงอะไรเคลื่อนไปไหนไม่ได้แน่นแทบทุกตารางฟุตเป็นคนทั้งนั้นเลยอันนี้น่าจะเป็นวันรุ่งขึ้นที่บอกตอนเที่ยงที่มีคนบอกแรงมาแรงดีบนอยู่ข้างบนแล้วมีการตีความอะไรนะว่ามันจะหมายถึงการตายหรือก็มีเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการตายนะเราก็รู้สึกไม่ดีแต่ก็คิดอีกทีมันมนุษย์มาอยู่กันเยอะแรงมันต้องได้กลิ่นเข้ามาอันนี้ก็ล้อสภาพตอนเย็นของวันเสาร์ที่13 ตุลาคมยังไม่มีข่าวจากกรรมการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยกลุ่มชนจึงเกิดระสำระสายขบวนเคลื่อนที่ลานพระบรมรูปทรงม้าท้ายขบวนอยู่ที่สะพานผ่านฟ้า
เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 13 ตุลาคมและมีผู้แจ้งว่าฝ่ายรัฐบาลยอมตามข้อเสนอ กรรมการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาขอไม่ให้แตกขบวน เดี๋ยวเนี่ยพอเสร็จมากลางคืนก็มาจังเขียนบทเดียวนั้นนะแล้วผมก็นั่นนะเขาก็อ่านบันทึกเสียงกันสถานีปิด3 ทุ่มใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงอัดบันทึกเสียงแล้วก็ลากเพลงยาวไปเลยเอาเพลงยาวอัดยาวตลอดเท่าความยาวนั้น ผมสงสัยแล้ววิธีการทำไงคือเปิดหนังไปด้วยแล้วก็อัดเสียงไปด้วยอาจารย์เอาไปลงตอนหลังเอาเสียงไปเลยไปลงที่หลังไปมิกที่อายภาพอ๋อคือหมายความว่าอาจารย์เป็นคนอาจารย์ชินเขียนบทแล้วอาจารย์ก็เป็นคนอ่านในแต่ละวันแบบนี้ใช่ไหมวันที่12 ตุลานักศึกษาเป็นไงก็ว่าไป13 ว่างก็ใส่ที่ใส่เสียงนิดตลอดเวลาแล้วก็เป็นเนี่ยรักเมืองไทยทูชาติไทยยาวก็ดูช่วงนั้นถ้าเกิดเพลงพวกนี้ขึ้นแสดงว่ามีอะไรแล้วบ้านเมืองรักเมืองไทยใช่ เพราะว่าตอนนั้นที่ใช้ชื่อก็ใช้ห้องอัดเสียงของสถานีวิทยุธรรมศาสตร์คือฉายเข้าฝาผนังแล้วก็อาจารย์ก็บรรยายอยู่ห้องนั่นดูภาพไปด้วยก็บรรยายไปด้วยแล้วก็ใช้แบ็คกราวด์คือเอาเพลงของเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเพลงไอ้รักเมืองไทยอะไรเนี่ยออกมาที่ว่านี่นะเป็นตัวแบ็คกราวด์ออกมาเป็นคลอไปด้วยอาจารย์ก็บรรยายไปขอให้ชาวไทยจงไปแต่ความไม่ตรีจงสามัคคีอย่าแตกแยกกันออกไปอย่าทำให้ชาติต้องพินาศอะไรไทยของไทยผู้ฟ้าดินสลายขอให้ชาวไทยลงไปตามด้วยกองหน่วยที่เชิญพระบรมรูปสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นที่เคารพรักและเป็นจุดรวมของชาติไทยเขาเขียนเขาหมายถึงคนช่วยเขาเกรียงเป็นลูกเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเขาเขียนตั้งแต่นี้นะตั้งแต่วันเสาร์เขาบอกว่า10 น.ก็หมายถึงตอนเช้า10 โมงฉันกับเกรียงไปถ่ายหนังข่าวเรื่องนักศึกษาชุมนุมประท้วงที่ธรรมศาสตร์ถ่ายที่ธรรมศาสตร์นักศึกษาเดินขบวนประท้วงที่หน้าประชาสัมพันธ์และเดินนำขบวนถ่ายไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย14 น.ฉันจึงกลับเรียงคงถ่ายต่อไปจนเย็นตอนค่ำปรากฏว่านักศึกษาได้ปะทะกับทหารและตำรวจคุณตุลศักดิ์นิดในวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยผมคิดว่าท่านอาจจะถ่ายนะแต่ว่าไม่ได้ถ่าย8 มิลถ่ายเป็น16 มิลเพื่อส่งต่างประเทศแต่ที่เป็น8 มิลของท่านเนี่ยท่านก็ถ่ายจากหน้าหนังสือพิมพ์ประมวลเหตุการณ์เป็นรายวันมาเกิดอะไรขึ้นนะเล่ามาเรื่อยๆจนที่ภาพที่สวยมากคือในวันที่13ที่เดินขบวนออกมาจากธรรมศาสตร์เนี่ยท่านถ่ายแล้วเห็นมีคนเอาไปใช้เยอะนะมีธงริ้วปลิวสวัยเป็นมีพลังมากทั้ง4 มุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อหยุดเตรียมการอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตนเช่นฝ่ายพยาบาลก็แจกอยู่แจกยาฝ่ายเสบียงอาหารก็แจกน้ำแจกข้าวนี่เป็นรถเสบียงอาหารซึ่งไปหยุดอยู่แล้วก็นำสิ่งของไปแจกให้แก่ผู้ที่หิวโหยเช่นน้ำและอาหารอะไรต่างๆได้รับประทานกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ว่าในขณะนั้นประชาชนได้เข้ามาร่วมการเดินขบวนมากมายเหลือเกินทำให้เกิดการผลักดันอย่างแรงนักศึกษาที่ไปเดินนำหน้าจึงต้องเดินต่อไปพร้อมกับเดินก็เหมือนกับไอ้พวกทั่วไปคือมันเต็มไปหมดอ่ะ
เดินช่วงนั้นเราก็ไปเป็นหน่วยฟันเฟืองก็คือกั้นเพื่อให้มันมีทางเป็นทางสำหรับขบวนที่จะมาก็คือแถวหน้าก็จะเป็นแบบพวกนักศึกษาพวกผู้หญิง พวกเด็กเด็กประถมเด็กอะไรมัธยมต้นพวกปวชตอนนั้นมันมีปวชนะพวกระดับอุดมศึกษาพวกอะไรอย่างนี้แหละก็เดินเอาผู้หญิงนำหน้าก่อนมียกรูปในหลวงรูปนั้นก็ถือธงแล้วไอ้หน่วยกำลังก็จะตามไปขบวนมาช่วงนั้นพอดีเราก็ไปเป็นหน่วยฟันเฟืองแล้วก็คุยกับเพื่อนๆบอกเนี่ยเราเป็นทหารนะเพราะผมเป็นสั้นผลทหารมาไว้ผมไม่ได้ผมเป็นสั้นแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจแล้วใครเป็นใครเขาไม่ได้สนใจหรอกการเดินขบวนในวันที่13เนี่ยที่ไปลานพระรูปเนี่ยมันคนเยอะนะครับผมว่าในความรู้สึกของมันเต็มถนนราชดำเนินเต็มถนนราชดำเนินนี่ไปถึงลานพระรูปอ่ะผมว่าอย่างน้อยที่สุดในความรู้สึกผมว่าไม่ต่ำกว่า 200,000-300,000 คนนะซึ่งผมคิดว่าในปัจจุบันยังไม่เคยเห็นมากขนาดนั้นนะครับก็ได้ว่ามีค่ายจิตวิทยาฝูงชนเขาทำอะไรเราก็ทำด้วยแล้วมันมีพลังร่วมกันเขาตะโกนอะไรเราก็ตะโกนด้วยทำนองเนี้ยมันก็ไปด้วยกันแล้วทำให้เรารู้สึกว่าพวกเราเยอะดีนะแล้วก็เราก็มีพลังมากๆใครคงจะมาทำอะไรเราไม่ได้อันนี้เราคือคนน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคมและเราอยากจะมีส่วนร่วมในอะไรเหตุการณ์สำคัญนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราอยากจะเปลี่ยนอะไรบอกตามตรงว่าผมอาจจะไม่ได้มีความรู้มากมายในช่วงนั้นนะยังไม่ได้สนใจการเมืองจริงๆนะตอนนั้นเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เราคงจะไม่ได้ยี่หร่าแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวเท่าไหร่เป็นคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ฝนตกแดดร้อนอะไรไม่ได้มีความหมายเท่านั้นนักศึกษากำลังถูกผลักดันให้เดินไปข้างหน้าจนถึงถนนพระรามที่ 5หน้าพระราชวังจิตรลดาก็เจอกับแนวป้องกันของตำรวจขวางอยู่จึงหยุดอยู่จนเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 14ก็ได้ทราบพระราชกระแสรับสั่งของบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่ารัฐบาลสัญญาจะให้รัฐธรรมนูญจึงพากันแยกย้ายกันจะกลับเวลา 6:30 นาทีการปะทะกันก็เกิดขึ้นระหว่างนักศึกษากับตำรวจตอนนั้นที่ผมออกมาเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าได้สลายการชุมนุมแล้วเราจบละเราก็ออกตอนนั้นเข้าใจว่าผมอยู่ที่น่าจะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแถวสวนเขาดินหรืออะไรทำนองเนี่ยเขาก็ประกาศบอกว่าก็รัฐบาลก็ยอมแล้วก็สลายการชุมนุมนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านผมก็แยกออกไปก็จำเส้นทางไม่ได้แต่ผมไม่ได้เจอที่เขาสกัดกั้นนะที่ผมออกมาแต่ว่าเมื่อได้ขึ้นรถไปแล้วก็รับทราบว่ามันมีการปะทะกันเจตนาจริงๆจะไปดูภาพยนตร์ที่โรงหนังเฉลิมไทยฉายภาพยนตร์เรื่องเขาสมิงก็ซื้อตั๋วหนังเรียบร้อยขนมเตรียมเข้าไปรับประทานกับพี่สาว2 คนอยู่ๆก็เห็นกลุ่มนักศึกษาเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากทางตรงนะอาจจะผ่านลาดดำเนินมาอย่างเงี้ยเขาก็เย้วกันไปร่วมขบวนกันพี่น้องให้ไปที่ธรรมศาสตร์จุดหมายปลายทางก็คือธรรมศาสตร์ที่เขาประกาศตามเส้นทางพอพี่สาวก็บอกไปไหมเฮ้ยเราไปกันเถอะไปตัวหนังล่ะช่างมันเถอะก็ไปสักพักหนึ่งเกิดเป็นเรื่องใหญ่กันขึ้นมาก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งในมุมมองตอนนั้นแน่นอนก็เป็นพวกช่างกลเขาก็เอามันมีเหล็กกั้นเป็นคอกต้นไม้นะเขาก็ฉีกเลยนะโอ้โหช่วยกันนะแล้วปีนขึ้นไปโอ้โหเป็นภาพที่ยอดจริงๆแล้วก็ตีจากกระจกลงไปแล้วไปเผาควันก็เริ่มออกคนนี้มันก็เหมือนกับไปยุทางฝ่ายทหาร
ต้องบอกก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยของสำนักงานท่านเสนีเนี่ยข้างหน้าคือลาดดำเนินมีประตูหลังเข้าด้วย ไม่รู้คนมาจากไหนเข้ามากรูกันเต็มแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยวิทยุบอกว่านักศึกษาไปปล้นปืนโอ้โหเราโกรธดิมีที่ไหนสักกระบอกหนึ่งอะเห็นกันอยู่ตรงนี้อะนะโอ้โหเลวจริงๆทำไมอย่างนี้เราก็ไอ้สื่อเนี่ยสำคัญมากเนาะแต่ตอนนี้เราเริ่มหนักละเริ่มรู้สึกแล้วว่าออกก็ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้กันทั้งนั้นอ่ะมันต้องลุยอ่ะนี่แถวกรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่าเพราะได้ยินว่าเขาว่าเผากรมประชาสัมพันธ์อะไรกันด้วยนะแต่จุดเริ่มต้นอ่ะคือกองสลากกินแบ่งแต่ตรงนี้อย่างนี้นะไม่เจอนะขึ้นข้างบนละขึ้นไปละดูแล้วเศร้าเนอะ คือบางทีเนี่ยไอ้น้องอย่าลืมว่าไอ้เราไม่อยู่ในสถานการณ์แต่เราก็เห็นภาพขึ้นมาเห็นภาพพวกนี้มันพอปรากฏออกไปเนี่ยนะภาพต่างๆปรากฏออกไปทำให้คนมันก็มามากขึ้นอย่างวันที่14คนมากขึ้นก็เกิดจากภาพเราพอเช้าขึ้นมาเนี่ยมันเกิดภาพเห็นภาพก็เดินไปด้วยกันแล้วก็เจออาจารย์ฝรั่งที่สอนเราที่จุฬาแกก็แปลกแกก็มาดูนะก็เดินไปแล้วก็ไปติดอยู่ที่โรงแรมรอยัลวันนั้นเป็นวันอาทิตย์มันมีสนามหลวงมีตลาดนัดนะครับแล้วก็เห็นทหารที่ใส่หน้ากากป้องกันแก๊สพิษอะไรเนี่ยเดินข้ามสะพานเดินเรียงแถวข้ามสะพานตรงนั้นสะพานอะไรสะพานผ่านพิภพเลยนะตรงคลองหลอดแล้วก็ยิงมาที่พวกเราที่ชุมนุมอยู่หน้าโรงแรมผมก็ทำได้แต่หลบนะแล้วเห็นใครล้มอยู่ข้างหน้านั้นตอนนั้นไม่รู้ว่ามีไอ้ก้านยาวอยู่ตรงนั้นด้วยนะมาเห็นในภาพทีหลังอันนี้ตรงถ้าสมัยก่อนเขาเรียกสีดาก็เรียกไนท์คลับอ่ะใช่น่าจะไนท์คลับสีดาล่ะตอนนี้น่าเห็นตรงมุมไหนฮะน่าเห็นตรงนู้นเห็นไหมนี่มันจะโค้งอ่ะแล้วน่าเห็นตรงนู้นอ่ะใช่เนี่ยสีดาใช่ภาพที่เวลาเราเห็นเรานึกถึงเหตุการณ์14 ตุลาเนี่ยเขาจะนำเสนอภาพของภาพมุมสูงที่มีคนเยอะๆนะครับที่มีคนบนถนนราชดำเนินเยอะกับภาพที่มีทหารถือปืนแล้วมีคุณประภัสแซ่ชัวซึ่งตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยถือไม้ยืนสู้อยู่นะซึ่งมันสะท้อนถึงความจิตใจกล้าหาญของนักศึกษาเนี่ยคือภาพเนี่ยเราเห็นเป็นภาพนิ่งนะแต่ว่าภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยถึงแม้อาจารย์ชินจะบันทึกไว้เนี่ยก็ยังไม่ได้เผยแพร่มากเท่าไหร่นะซึ่งก็น่าเสียดายเนี่ยคือภาพเนี่ยที่ตา
ลา 19:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสต่อประชาชนชาวไทยนี้เป็นวันมหาวิทยาโยคที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดระยะเวลา7 วันที่ผ่านมาต้องมีการเรียกร้องและการเจรจากันจนกระทั่งนักศึกษาและรัฐบาลทำข้อตกลงกันได้ไคลแม็กซ์อันนึงก็คือถ่ายจากจอทีวีที่ถ่ายทอดในหลวงมีพระราชกระแสเนี่ยซึ่งตอนนั้นอาจารย์ชินอยู่ข้างนอกแล้วท่านก็คงได้ยินว่าในหลวงออกทีวีเลยนะอาจารย์ชินเล่าให้ผมฟังก็คือไปเคาะประตูบ้านห้องแถวนะเขากำลังดูทีวีก็ขอถ่ายภาพสอดกล้องเข้าไปที่ช่องประตูแล้วก็อัดเสียงไว้ได้ด้วยถึงแม้จะไม่ถึง1 นาทีแต่ตรงนั้นแหละมันเป็นภาพที่ผมคิดว่าอยู่ในความทรงจำของคนในวันนั้นเกือบจะทั่วประเทศที่ดูทีวีนะเพราะเป็นจุดที่ทำให้ความอะไรล่ะสับสนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปมันจบทันทีนะเพื่อให้ชาติบ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติเร็วที่สุดอันหนึ่งเพื่อขจัดเหตุร้ายนั้น คุณตัวเองตอนเห็นก็รู้สึกตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าคือตอนนั้นทุกคนเป็นศูนย์รวมพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็รู้สึกว่าในหลวงหน้าเศร้าเคร่งเครียดแล้วก็เขาก็ใช้คำว่าวันมหาวิปโยควันนี้เป็นวันมหาวิปโยคที่ในหลวงพูดนี่คือเหตุการณ์มันยุติทันทีมั้ยหรือว่ามันยังเพราะว่าเนี่ยทุกคนจะรู้จากในหลวงนี่แหละว่าจอมพลถนอมลาออกแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศเพราะเราชนะแล้วไงรัฐบาลเราไปต่างประเทศเพราะว่าตอนหลังคือขับไล่แล้วตอนแรกเรียกร้องประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญขับไล่ให้ออกไปคิดว่าพอคนนี้ไปขอลาออกก็จะเฮกันประโยคนี้วันที่15ก็บอกวันนี้เป็นลายมือป้าเช้าวันนี้เหตุการณ์ก็ยังคงฟังแล้ววุ่นวายอยู่มากคุณออกไปข้างนอกกับการว่าจะพานายเดวิดไปสัมภาษณ์คนสำคัญในราชการแต่ไม่สำเร็จคุณว่ารถติดมากเหลือเกินก่อนเที่ยงคุณก็กลับมาเรียนกับปุกไปหวังจะถ่ายคนเจ็บก็ไม่สำเร็จเราทานกลางวันแล้วออกไปตลาดอมรพันธ์บางเขนข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้คนซื้อของกันมากแต่ของเช่นผักสดและหมูกุ้งปลาไม่ค่อยมีที่มีบ้างก็แพงน่าเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกบาดเจ็บที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นางพยาบาลได้ออกเรียรายเงินจากประชาชนที่มีจิตศรัทธาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกบาดเจ็บรถพยาบาลวิ่งรับผู้ถูกบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลไปเดินปะปนกับเขาเหมือนกันจำไม่ได้แล้วตอนนี้ได้ยินแต่เป็นจัดสอนแดงไม่ใช่โรงแรมนี่พวกนักศึกษานะไม่ใช่คนกวาดถนนแต่เป็นตอนเช้าของวันนั้นที่คนไปกวาดทั้งวันเลยค่ะวันนั้นทั้งวันแสดงว่ามันเละเทะมากเลยดูไม่จืดเลยค่ะ
แต่ทำไมไม่มีป้าตอนที่เช้าทีเดียวเลยอยู่คนเดียวเด่นๆหรือเลยมาแล้วอาจจะสองคนนี้คุณสองคนนี้ไม่รู้จักจำไม่ได้ เพราะนี่เป็นยายแก่ไอ้นั่นไม่ใช่ยายแก่ จำได้ค่ะ ยิ่งดูหนังคุณทวีศักดิ์ยิ่งเห็นคุณป้าในทุกเรื่อง นางเอกประจำคณะเนี่ยไม่ของสลัดไม่นั่งดูตอนนั้นเราอาจจะก็มองว่าเป็นภาพธรรมดาคนมารวมกันเยอะๆมากๆซ้ำๆทุกวันแล้วมุมที่อาจารย์ถ่ายสังเกตว่าอาจารย์ก็ถ่ายมุมซ้ำๆด้วยนะมันจะบอกว่าตรงนี้นะวันนี้มีเท่านี้นะพรุ่งนี้ก็ถ่ายซ้ำตรงนี้มีเท่านี้นะคือเป็นการเน้นถ้ามองอีกทีมองให้ลึกแล้วแต่ขณะที่ดูตอนนั้นเราไม่ทันคิดอะไรใจเราเองก็จะดูหนังเรื่องเมื่อไหร่จะยิงสักที แต่ว่าอาจารย์คงมองไปอีกแง่บอกนี่คือข้อมูลประวัติศาสตร์อาจารย์ชินท่านเป็นช่างภาพนะครับแต่ไม่ใช่เป็นอาชีพแล้วเป็นอาจารย์สอนนะครับแต่เหตุการณ์นั้นเกิดคล้ายๆอยู่ในสถานที่ที่ท่านทำงานนะแล้วก็น่าจะมีจิตวิญญาณที่ต้องการจะบันทึกเอาไว้นะครับเวลานั้นกล้องวิดีโอเกือบจะไม่มีนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมีฟิล์มของหน่วยงานอยู่นะแล้วเหตุการณ์เกิดต่อหน้าต่อตาอะไรเนี่ยก็คงรู้สึกว่าน่าจะต้องบันทึกไว้ท่านก็จับกล้องออกไปบันทึกแล้วก็ติดตามตลอดนะเพราะฉะนั้นก็คงจะมีแรงดลใจว่าต้องเก็บเหตุการณ์อันนี้ไว้เพราะวันนั้นทุกคนหายใจเข้าออกอยู่14 ตุลาเนี่ยนะแล้วไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดหนองเลือดเกิดอะไรขึ้นส่วนคุณทวีศักดิ์ผมคิดว่าที่ท่านถ่ายเป็นจิตวิญญาณทำหนังบ้านเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะแล้วก็ท่านทำเป็นหนังบ้านอาชีพก็ได้นะเพราะทำตลอดเวลาไปงานแต่งงานญาติมิตรงานทำบุญงานอะไรต่างๆเนี่ยงานสังคมนะครับข่าวสังคมข่าวพระราชกรณียกิจคือเป็นชีวิตจิตใจและ14 ตุลาเนี่ยท่านก็คงรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่ต้องบันทึกนะหนังของอาจารย์ชินนะผมไม่ได้ดูผมไม่แน่ใจว่าผมได้ดูครั้งแรกเมื่อไหร่อย่างที่บอกแต่ว่าผมตามอ่านจากหนังสือพิมพ์อะไรนะผมก็ตามอ่านก็ได้เห็นปฏิปต่อเรื่องราวต่างๆว่ามันเกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวนี้ผมยังเก็บหนังสือที่เกี่ยวข้องกับช่วงปี 2516 เหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะก็พยายามเก็บรวบรวมไว้อยู่แล้วมันเป็นสำหรับผมมันก็เป็นจุดเปลี่ยนผ่านของชีวิตของวิธีคิดของตัวเองครั้งสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับของคุณทวีศักดิ์เป็นภาพยนตร์สีนะก็ภาพก็สวยมากเลยก็ผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองเป็นนักทำสารคดีด้วยชอบภาพยนตร์ด้วยก็ผมเห็นคุณค่าคือทั้งสองอันนะมีคุณค่าเพราะว่าถ้าไม่มีฟุตเทจเหล่านี้เนี่ยเราคงจะทำให้การปฏิบัติต่อเรื่องราวของเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยยากลำบากครั้งแรกที่ได้ดูก็รู้สึกว่ามันมีความสำคัญนะแล้วก็โดยเฉพาะเราเห็นภาพคนเป็นแสนอะไรต่างการเคลื่อนไหวภาพรถเมล์วิ่งชนรถถังอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกนี่เป็นเหมือนข่าวนะแล้วก็เอามาลำดับมันควรจะได้รับการเก็บเป็นเอกสารสำคัญของผมก็มองว่าหนัง 14 ตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องจันลงใจเป็นอุดมการณ์ที่บริสุทธิ์ซึ่งมันบางทีมันไม่อาจจะบอกเล่าด้วยคำพูดได้แต่ภาพเนี่ยมันแสดงให้เห็นนะเราไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ได้ร่วมสมัยจะรู้สึกไงแต่ผมคิดว่าเราเองหรือคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นภาพจะต้องรู้สึกอย่างนี้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของมัน
Thank you.